สวัสดีครับวันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับคือเรื่องที่กัมพูชาเขาส่งสัญญาณมาว่าอาจจะพิจารณาระงับการซื้ออินเทอร์เน็ตและก็ไฟฟ้าจากไทยโดยให้เหตุผลเรื่องอธิปไตยกับความมั่นคงของชาติซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะครับจากเพจ Facebook ปราดสามสีเผยแพร่เมื่อ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง เราจะมาลองสำรวจกันดูนะครับว่าเบื้องหลังการตัดสินใจ หรือแนวคิดนี้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่เหตุผลที่ประกาศออกมาหรือเปล่าแล้วใครกันแน่ที่อาจจะได้ประโยชน์ถ้ามองตามมุมของบทวิเคราะห์นี้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคือถ้าฟังเหตุผลทางการที่เขาให้มาเรื่องอธิปไตยกับความมั่นคงมันก็ฟังดูมีน้ำหนักนะครับว่าไหมครับค่ะฟังดูเป็นเหตุผลระดับชาตินะคะแต่ว่าบทวิเคราะห์ที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ยเขาเสนอมุมมองที่เรียกว่าชวนให้คิดตามมากๆเลยค่ะคือสิ่งที่น่าสนใจมากในบทวิเคราะห์นี้ก็คือเขาตั้งข้อสังเกตว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องศักดิ์ศรีหรือความมั่นคงเพียวๆนะคะแต่อาจจะเกี่ยวพันแบบลึกซึ้งเลยกับผลประโยชน์ทางธุรกิจของเครือข่ายตระกูลฮุนนะคะซึ่งก็ทราบกันดีว่าทรงอิทธิพลมากในกัมพูชา โอ้พอพูดแบบนี้ปุ๊บภาพมันเปลี่ยนเลยนะครับ คือโยงไปเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจด้วย แล้วในบทวิเคราะห์เขามีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่าใครเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง มีการยกตัวอย่างบุคคลสำคัญเลยค่ะ อย่างเช่น คุณฮุนมานาซึ่งเป็นลูกสาวของอดีตนายกฮุนเซนนะคะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าเธอถือหุ้นในเม็ดโฟนซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมรายใหญ่มากๆในกัมพูชา ทีนี้บทวิเคราะห์เขาก็มองว่าถ้าสมมติว่าการพึ่งพาอินเทอร์เน็ตจากไทยลดลงไปจริงๆเนี่ยคนในประเทศก็อาจจะไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องหันมาใช้บริการของเม็ดโฟนมากขึ้นซึ่งมันก็ส่งผลดีโดยตรงต่อธุรกิจที่เธอเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะ อ๋อเข้าใจครับ ไม่ใช่แค่เรื่องอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะเห็นแวบๆเรื่องไฟฟ้าด้วยใช่เลยค่ะถูกต้องเลยมีการพูดถึงคุณฮุนมานิสซึ่งเป็นลูกชายอีกคนนะคะบทวิเคราะห์เขาระบุว่าควบคุมบริษัท Cambodia Electricity Private ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่เหมือนกันตรรกะก็จะคล้ายๆกันค่ะคือถ้าลดการซื้อไฟฟ้าจากไทยลงเนี่ยก็ย่อมส่งผลดีกับธุรกิจผลิตไฟฟ้าในเครือข่ายนี้โดยตรงเลยค่ะ อืม แสดงว่าไม่ใช่แค่คนในครอบครัวสายตรงเท่านั้น บทวิเคราะห์ยังมองไปถึงคนใกล้ชิดหรือเครือข่ายอื่นๆด้วยหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะเขาขยายภาพให้เห็นเครือข่ายที่กว้างขึ้นด้วย มีการพูดถึงบุคคลอย่างคุณลียงพัฒน์เจ้าของ LYP Group ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่มากทำหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งโรงแรมคาสิโน แต่ที่สำคัญเลยคือ เขาทำธุรกิจด้านสาธารณูปโภคด้วย อย่างเช่น Osmach Electricity and Water Supply แล้วก็ Kokong Infrastructure and Utilities ซึ่งแน่นอนว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านพลังงาน มันก็กระทบหรืออาจจะส่งผลดีต่อธุรกิจพวกนี้โดยตรงเลยค่ะ เอ๊ะ LYP Group นี่ผมคุ้นๆเหมือนเคยมีประเด็นเรื่องการถูกคว่ำบาตรอะไรทำนองนี้ด้วยหรือเปล่าครับ บทวิเคราะห์เขาพูดถึงประเด็นนี้ไว้เหมือนกันค่ะว่าเคยถูกสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษคว่ำบาตรด้วยข้อกล่าวหาว่าอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นการหลอกลวงทางไซเบอร์หรือที่เรียกว่าไซเบอร์สแกมอะค่ะผู้เขียนบทวิเคราะห์เขายังมองไปไกลกว่านั้นอีกนะคะคือเขามองว่าถ้าเกิดมีความตึงเครียดเรื่องเขตแดนขึ้นมาหรือว่าปัญหาพื้นที่ทับซ้อนชายแดนเนี่ยมันอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่มที่เรียกว่าทุนสีเทาหรือกลุ่มธุรกิจที่อาจจะไม่โปร่งใสเท่าไหร่เข้ามาใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ตรงนี้ได้คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องพวกนี้เข้าด้วยกันภาพรวมมันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะจะเห็นว่ามันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องพลังงานหรืออินเทอร์เน็ตนะ โอ้ตรงนี้ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่เลยนะครับเนี่ยแสดงว่าเครือข่ายมันโยงใยกันไปถึงเรื่องอื่นๆด้วย แล้วในบทวิเคราะห์พูดถึงใครอีกไหมครับในเครือข่ายที่อาจจะเกี่ยวข้องมีการกล่าวถึงอีกท่านหนึ่งค่ะคือคุณฮุนโตซึ่งบทวิเคราะห์ระบุว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือคุณฮุนมาเน็ตแล้วก็พูดถึงบทบาทของคุณฮุนโตในกลุ่มฮุยวันเพซึ่งเป็นบริษัทด้านการเงินที่ถูกเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนจีนสีเทาแล้วก็กำลังถูกจับตามองในประเด็นเรื่องไซเบอร์สแกมแล้วก็การฟอกเงินข้ามชาติด้วยค่ะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทั้งรัฐบาลจีนเองแล้วก็สหรัฐค่อนข้างกังวลนะคะ บทวิเคราะห์เขาก็พยายามจะชี้เห็นภาพว่าผลประโยชน์ทางธุรกิจที่มันโยงใยกันซับซ้อนแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงผลักดันอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจเชิงนโยบายได้นะคะ ฟังดูเหมือนว่าบทวิเคราะห์กำลังจะสรุปว่าไอ้เรื่องอธิปไตยหรือความมั่นคงที่ประกาศออกมาเนี่ย
อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเหตุผลบางหน้า แต่จริงๆแล้วมีเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมีนัยสำคัญมากๆ มุมมองหลักของผู้เขียนบทวิเคราะห์เขาสรุปไปในทิศทางนั้นเลยค่ะ คือมองว่าการตัดเน็ตตัดไฟถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรีของชาติเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นกลไกที่ทำให้ประชาชนชาวกัมพูชาเอง ไม่มีทางเลือกอื่น แล้วก็ต้องหันไปพึ่งบริการต่างๆ ที่ผูกขาดโดยเครือข่ายผู้มีอำนาจกลุ่มนี้นะคะ ผู้เขียนเขาใช้คำเปรียบเปรยที่น่าสนใจนะคะ บอกว่าเหมือนเป็นหมูในอวยที่แบบว่าถูกต้อนเข้ามาในระบบเพื่อสร้างผลกำไรให้กับเครือข่ายนี้นะคะ ซึ่งประเด็นนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่านโยบายที่ดูเหมือนเป็นเรื่องชาตินิยมมากๆเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ทางธุรกิจของคนบางกลุ่มเป็นหลักหรือเปล่า อ๋อ เข้าใจประเด็นหลักแล้วครับ สรุปก็คือบทวิเคราะห์ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยเขาตั้งสมมุติฐานที่ค่อนข้างท้าทายนะครับว่าการตัดสินใจเรื่องนโยบายพลังงานและโทรคมนาคมของกัมพูชาครั้งนี้ หรือแนวคิดนี้เนี่ยอาจจะเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกเลย กับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของเครือข่ายผู้มีอำนาจ ผู้ทรงอิทธิพลในประเทศเขานะครับ ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนให้เราคิดต่อยอดจากบทวิเคราะห์นี้ไปอีกนะคะว่าถ้าเราลองเอากรอบความคิดแบบนี้ หรือเลนส์แบบที่บทวิเคราะห์นี้นำเสนอเนี่ยคือมองนโยบายต่างๆ ผ่านเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจของเครือข่ายผู้มีอำนาจ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามหรือทบทวนกันใหม่ไหมว่ามันมีนโยบายระดับชาติอื่นๆ อีกหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นในบริบทของกัมพูชาเอง หรือแม้แต่ในบริบทอื่นๆ ทั่วโลกก็ตาม ที่อาจจะมีแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง มากกว่าเหตุผลสวยหรูที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นเรื่องที่น่าคบคิดต่อจริงๆค่ะ